Swift SPK City มาดิมาดิมาไม่มีใครเขาอวยไหนสัตว์มึงถึงได้วิ่งพลาดเยี่ยมโดนหวยพวกนักมวยจึงทำให้ยิ่งลาดที่มึงหน้าด้านก็เพราะไม่ฟังที่บ้านเขาสั่งสอนเดี่ยวอยู่หน้าม่านกูไล่กลับบ้านไม่ใช่ที่หมาหอนอย่าเพิ่งหัวร้อนตอนที่กูแรปให้มึงฟังเอาเวลาที่ยอกย้อนไปหัดแย้มให้มีพลังเศษตังค์มึงในกระปุกไว้ซุกฝังตอนฝังจดคำไว้ในสมุดเพื่อก๊อปรามก็ตามหลังส่วนฟันมึงที่ห่างเพราะว่าแดกคนเดียวเยอะจะบอกมึงให้กระจ่างระดับมันต่างอย่าเลอะเทอะตกฝุ่นเป็นลูกข่างที่ว่าเสียวแล้วเฟี้ยวเลยกับผู้หญิงมึงเดินกลางหน้าไปตัดกระเจียวเนื้อมึงเสียงข่าวมั่วซั่วนาทีการต้องเรียกโพไปว่ากล่าวเรื่องชั่วที่มาวิจารณ์กูด้านลบตบหน้ามึงด้วยดีน้ำใสตะกร้าไม่ให้บินถ้าหากว่ามึงได้ยินเดี๋ยวถากหญ้าไม่ให้กินกูมาแสดงในบทบาทที่เรียกว่าเพชฌฆาตมึงฟันบนกำแพงเอามีดทะแยงมาเสือกไปเย็นพยาธิและเอาหัวที่เล่นเป็นแนวระนาบที่มึงชอบเข้าเซเว่นเพราะอาหารเย็นมึงคือลาบบ้านกันซะจนกลมไม่มีคมที่หลงเหลือแค่เด็กที่มีปมเดี๋ยวได้จงได้ดงเสือไปม้วนเสือเก็บของก่อนเป็นเหยื่อความสยองเหยื่อจะไล่ครั้งที่สองแต่เผื่อมึงไม่มีสมองถ้าไม่มีเด็กนิเทศอย่างกูนะเว้ยไอ้หนังสือพิมพ์อย่างมึงไงเนี่ยแม่งก็ไม่ได้เกิดหรอกแล้วกูจะบอกให้นะสมัยเนี้ยเหี้ยไม่มีใครเขาอ่านหนังสือพิมพ์กันหรอกคุยไอ้เป็นสิแตกบอเดลินนิวไอ้เป็นสิแตกบอมาเฟียมิวสิกไอ้เป็นสิแตกบอไอ้ย่อโย่เหมือนกับมึงจะเหวอไม่ได้มาเจอกับคนอย่างกูเนี่ยเก่งอยู่แต่กับเด็กแม่พ่อเถอะเพราะมันชิงดูเหี้ยเห็นตัวรามมึงก็มีดีคงได้คิดเปรียบเทียบพลาดมาเจอกับกูก็คงไม่พ้นจะโดนกูเหยียบเรียบศพหนึ่งและศพสองก็เพิ่งจะผ่านไปศพสามไม่ต้องถามถึงกูหลอกแบบไม่ต้องอ่านใจชีวิตมึงจบลงเสมือนนิทานในชาดกทั้งหน้าตลกที่โดนกูตบจนทำให้มึงน้ำตาตกเหม็นในพวกน้ำลายที่เป็นเจ้าหนี้ในรายการคิดว่าเท่เลยสัตว์แต่กูจะงัดที่ปลายคางไอ้รามที่ดีแต่คล้องกูมองไม่เห็นซึ่งปลายทางคนชักว่าวเพลาหน่อยเดี๋ยวคุยก็ง่อยเหมือนชายกลางยิงกูไม่ถนัดพอดีสัตว์ว่ากูถนัดแทงจ้วงให้มิดด้ามึงอย่ามาพลาดเดี๋ยวกูจะจัดแจงยัดได้ท่าตะแคงทะเมียมึงดิ้นกันแบบว่าเพลินดาเอาจนน้ำก็ฉุดเพราะโดนกูดูดจนสะเพลินปากโอ้โหเจอคุณก็เหมือนเจอขี้อ่ะผ่านมาให้ผมขยะแขยงเล่นแล้วผมก็ราดลงคอหอนคุณก็มีค่าได้คนนั้นเหรอครับถ้าเป็นคุยว่าเด็กนิเทศกูเห็นทำงานอยู่ปตท.ทำปากดีช่างหน้าทุเรศแกเศษน้ำเชื้อของคอวยอสันดานมันโคตรจะต่ำไปได้แค่หมออยู่บนกระดอทำห้าวหรือเกินไอ้เหี้ยกูตามไปรอดยังสอบประคอเลยชิดสวิฟแมนอย่าเพิ่งคิดแค่ลามกูลิดแรงถนัดเล่นตกผู้ใหญ่มันถึงเวลากูบิ๊กแบงเว้ยเน้นไปทีละบาวให้ชะตามึงตายโหมันคนจะกลับไปในกะลาเพราะเพลงของมึงกูคงไม่สนคิดจะวัดกับกูก็โปรดระวังอย่าพลาดท่าทำกูเหมือนกระบองไม่คมแต่พร้อมจะฟาดหน้าหากมึงคิดจะได้แชมป์ก็คงจะเป็นในชาติหน้าก็เพราะสติที่ไม่ค่อยดีเลยทำให้มึงค่อนข้างบ้าได้อยู่แต่คนอื่นไอ้สัตว์ทำไมมึงถึงไม่อายปากคำที่ตอนและในสิ่งที่ทำให้มึงต้องตายจากมึงคงเป็นได้แค่ควายกามีศักดิ์มันได้แค่ไพร่มันคงไม่แปลกที่โดนเจ้านายด่าไม่ทำหาและสื่อที่ยังมาด่าคนจะโดนกูตบแบบเทกระจาดเพราะกูไม่เคยละหมาดตนต้องทนกับความลำบากบุกป่าและฝ่าดงก็เพื่อมาเจอเอ็มซีประหลาดที่พัฒนาแบบกากลงอ่ะตัวมึงสกปรกเพราะหมกอยู่แต่ในโรฮีถ้าเกิดว่าเพลงมึงขายได้จะขายกันได้กี่รูปีก๊อปชาวบ้านมาเพื่อให้ตัวเองนั้นดูดีช่วยเอาหน้าชิดสวิปมาเช็ดตีให้กูทีดิมาเร็วเลยสัตว์คันตีนอยู่เนี่ยตีเฮียมเลิกแพร่ในเพลงได้แล้วนะคนหนึ่งเขาลำคาญเข้าใจเปล่าสันติว่ะ